สวัสดีค่ะเรื่องเล่าตายแล้วไปไหนจากหลวงพ่อพระชนยานหลวงพ่อฤาษีนะคะในตอนที่11นี้ค่ะลงไปช่วยลูกศิษย์ที่สำนักพญายมราชค่ะมีเรื่องย่อยนะคะ3เรื่องค่ะในที่นี้ค่ะมาฟังเรื่องแรกกันเลยค่ะเรื่องเล่าที่ว่าตายจากคนไปอยู่ที่สำนักพญายมราชนึกถึงหลวงพ่ออย่างเดียวก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามาค่ะ มีช่วงวันหนึ่งค่ะที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาสอนพระกรรมฐานกลางคืนที่บ้านสายลมขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเจริญพระกรรมฐานจับลมหายใจได้นิดหน่อยและตั้งใจจะไปเทวสภากันตอนนั้นองค์พระยายมราชก็มาตามหลวงพ่อว่ามีธุระสำคัญหลวงพ่อถามว่าสำคัญมากหรือท่านพระยายมราชตอบว่าสำคัญถ้าไม่เช่นนั้นผมไม่มาเอง หลวงพ่อท่านก็เลยไปกับท่านพญายมราชพอไปถึงที่สำนักพญายมราชก็มีการสอบสวนขึ้นที่สอบสวนก็ปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งอายุ42ปีนั่งคอยอยู่ซึ่งเขาไม่สามารถจะนึกถึงบุญได้เลยหลายๆครั้งมีการสอบถามก็นึกไม่ออกทั้งหมดหญิงคนนี้นึกได้แต่หลวงพ่อองค์เดียวหลวงพ่อจึงถามเธอว่าเคยถวายสังฆทานที่วัด หลายครั้งนึกออกไหม เธอตอบว่านึกออกเจ้าค่ะ หลวงพ่อถามว่าเคยฟังเทศน์จำได้ไหม เธอตอบว่าจำได้เจ้าค่ะ หลวงพ่อถามว่าเคยใส่บาตรทุกวันจำได้ไหม เธอตอบว่าจำได้เจ้าค่ะ หลวงพ่อถามว่าเคยไหว้พระสวดมนต์ทุกวันจำได้ไหม เธอตอบได้จำได้เจ้าค่ะ หลวงพ่อถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เธอตอบว่าเคยเจริญมโนมยิทธิแต่ไม่ได้ มาฝึกวันเดียวไม่ได้แล้วก็กลับไปพยายามทำเรื่อยก็ไม่ได้เวลาจิตตายก็ไม่ได้นึกถึงบุญเพราะมันมีทุกขเวทนามากปวดเสียดในท้องจึงทำให้นึกถึงบุญไม่ไหวก็เลยตายเมื่อตายแล้วท่านพญายมราชถามถึงบาปทั้งหมดก็จำได้แต่บาปมาถามถึงบุญกลับนึกถึงบุญไม่ออกนึกได้แต่หลวงพ่อฤาษีองค์เดียวเท่านั้นหลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อก็ต้องมานำเธอเพื่อให้นึกถึงบุญได้ทั้งหมด พระยายมราชก็พอใจ ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไปตามบุญของเธอ เธอก้มลงกราบ3 ครั้ง พอครั้งที่3ลุกขึ้นมา ก็มีร่างกายสวย มีพระขันติดมือไปด้วย ไปอยู่สวรรค์ชั้นยามา หลวงพ่อถามท่านพญายมราชว่า พระขันมีไว้ทำไม ท่านพญายมราชตอบว่าพระขันนี้มีฤทธิ์มาก หลวงพ่อถามว่าอานิสงส์อะไรถึงจะมีพระขัน ท่านพญายมราชบอกว่าอานิสงส์ที่ซื้อจอบซื้อเสียมถวายพระสำหรับให้พระใช้ทำงานเลยกลายเป็นพระขันไปหลวงพ่อถึงมีเมตตาบอกกับลูกหลานว่าถ้าใครมีจอบมีเสียมมีสิวมีเครื่องกบไฟฟ้ามีสว่านไฟฟ้าทางวัดต้องการหมดมีอานิสงส์มากเพราะถ้าตายไปแล้วจะได้มีพระขันที่มีฤทธิ์มากเรื่องที่2ค่ะตายจากแม่ชีไปรอที่สำนักพญายมราชและไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามาหลวงพ่อท่านให้ข้อคิดเรื่องนี้ไว้ว่าอย่าคิดว่าคนที่เจริญพระกรรมฐานจะได้ดีทุกคนเวลาตายอาจจะเผลอไปได้โดยเฉพาะคนที่เจริญพระกรรมฐานเวลาตายอารมณ์ใจไม่เสมอกันถ้าเป็นฌานโลกีก็มีอารมณ์ไม่แน่นอนอาจจะเผลอได้อย่างตัวอย่างที่หลวงพ่อท่านเล่าดังต่อไปนี้ค่ะ หลวงพ่อท่านเล่าว่าได้มีโอกาสได้พบแม่ชีคนหนึ่งตายเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมพศ2531ตอนนั้นเธออายุได้53ปีอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราไปรอการสอบสวนที่สำนักพระยายมราชเจ้าหน้าที่ประกาศให้เธอออกมายืนแล้วเจ้าหน้าที่ก็ประกาศว่าเมื่อตอนเธออายุ12ปีเธอฆ่าไก่เพื่อแกงขายเอาเงินมาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพราะมีบาปแค่เรื่องเดียวจริงๆ เสียงเจ้าหน้าที่บอกต่อว่าบาปนอกจากนี้เธอไม่มีการเดินนั่งนอนทับสัตว์ตายไม่รู้ถือว่าไม่เป็นบาป จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พูดถึงบุญว่าเธอเคยเอาเงินที่รับจ้างได้ผสมกับเงินนายจ้างที่ให้เธอไปซื้อของทำบุญ เธอตอบว่าใช่เจ้าค่ะ เจ้าหน้าที่ถามว่าเธอไม่ประสงค์แต่งงานเพราะเห็นว่าเป็นทุกข์ใช่ไหม เธอตอบว่าใช่เจ้าค่ะ เจ้าหน้าที่ถามว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้งในชีวิต เธอตอบว่า17ครั้งเจ้าค่ะ เจ้าหน้าที่ถามว่าเคยภาวนาใช่ไหม เธอบอกว่าภาวนาตั้งแต่อายุ19เป็นต้นมาภาวนาก่อนหลับเป็นปกติ เสียงเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านพระยายมราช
เธอได้เข้ามาใกล้โต๊ะหรือแท่นที่ท่านพญายมราชนั่งเธอก้มลงกราบแล้วก็ยืนขึ้นตามระเบียบเธอเป็นคนเรียบร้อยสงบเสงี่ยมน่ารักมากท่านพญายมราชถามว่าเมื่ออายุ12 ปีฆ่าไก่เพื่อแกงไข่ใช่ไหมเธอตอบว่าใช่เจ้าค่ะท่านบอกว่าบาปของเธอนี้มีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่หนักมากพยานเขามาคอยรอเธอนานแล้วพอพูดจบไก่ก็โผล่ออกมารายงานบอกว่าเธอใจร้ายมากจะจับมาเชือดคอก็กลัวว่าไก่จะเจ็บเพราะเห็นเลือดแล้วใจไม่ดีจึงจับเอาหัวไก่ไปฟาดกับเสาจนตายเละตายไปเลยท่านก็ถามว่าจริงไหมเธอตอบว่าจริงเจ้าค่ะที่ทำอย่างนั้นเพราะความจนไม่มีเงินพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเด็กมีไก่เลี้ยงประจำอยู่ตัวหนึ่งอ้วนดีมีคนมาบอกว่าถ้าแกงไก่ตัวนี้เขาจะให้เงินมากหน่อยเพราะจนไม่มีเงินจึงต้องทำหลังจากนั้นก็พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เพื่อขอศีลกรรมทำอย่างนี้ทุกวันหลังจากที่บูชาพระและเจริญภาวนาพออายุ40 ปีก็บวชชีแล้วก็มาตายตอนอายุ53 ปีอันนี้ก็ถือว่ามีบุญมากกว่าบาปท่านก็เลยถามว่าทำไมเจ้าถึงต้องมาที่สำนักพญายมราชซึ่งมันไม่จำเป็นเลยบุญขนาดนี้ยังต้องไปสวรรค์หรือพรหมโลกทันทีเธอก็บอกว่าตอนต้นเวลาป่วยก็นึกถึงบุญกุศลภาวนาบ้างจิตใจก็สงบตอนใกล้จะตายขณะที่ภาวนาอยู่ได้ยินเสียงไก่ร้องก็ตกใจภาวนาก็หยุดพอจิตหวั่นไหวแป๊บเดียวก็เห็นท่านทั้งสี่มารับไปเลยซึ่งถ้าปล่อยไว้ให้ภาวนาตามปกติเธอจะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีท่านถามไก่ว่าเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าตั้งแต่อายุ19 ปีจนกระทั่งอายุ53 ปีเจ้าไม่ได้รับเลยหรือไก่ตอบว่าได้รับท่านถามอีกว่าได้แล้วเองยังจองเวรจองกรรมอยู่อีกหรือไก่ตอบว่าไม่ได้จองเวรจองกรรมท่านบอกว่าแล้วเองจะมาเป็นโจทย์ทำไมไก่ก็เลยบอกว่าที่ต้องการมาที่นี่เพื่อจะบอกว่าฉันอโหสิกรรมให้แล้วหลวงพ่อท่านจึงบอกว่าท่านทั้งหลายอย่าประมาทนะเวลาทำบุญกุศลเจริญภาวนามันอาจจะมีจิตพลั้งเผลอได้ตามนี้หลังจากนั้นพระยมราชก็บอกเทวดาที่อยู่ข้างหลัง5 องค์ที่คอยส่งคนว่าคนนี้มีบุญบารมีเขาเจริญพระกรรมฐานมีสมาธิทรงตัวบารมีของเขาต้องอยู่ชั้นยามาเวลานี้วิมานชั้นยามาแล้วและหันมาบอกว่าเธอต้องไปสวรรค์ชั้นยามามีวิมานอยู่ที่นั่นทานศีลของเธอการเจริญภาวนาของเธอถึงอุปจารสมาธิต้องไปอยู่สวรรค์ชั้นยามาถ้าฝึกกสิณได้จริงๆก็จะไปเป็นพรหมเธอก้มลงกราบลาแล้วก็ไปอยู่สวรรค์ชั้นยามาเรื่องที่3ค่ะตายจากทายกวัดไปรออยู่ที่สำนักท่านพระยายมราชแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามาเมื่อวันที่27 สิงหาคมพ.ศ. 2531เวลาประมาณ2 ทุ่มหลวงพ่อท่านเริ่มจากอานาปานานุสติค่อยๆสังเกตลมหายใจเข้าออกเห็นว่าค่อยๆเบาลงตามลำดับในที่สุดลมก็ละเอียดมากใจสงบแล้วสักพักหนึ่งก็มีอีกตัวหนึ่งออกมาอยู่ที่ข้างนอกตัวนี้ท่านบอกว่าใหม่สวยมากเบาไม่มีน้ำหนักสว่างและแพรวๆเหมือนแก้วก็ทราบทันทีว่านี่คือตัวเราเองตัวที่นอนก็คือเรือนร่างที่อาศัยมันแสนจะสกปรกโสโครกน่าเกลียดแต่เมื่อมองไปก็ไม่คิดอยากจะอยู่กับมันอีกมันก็มีแต่ทุกข์พอคิดเท่านี้หลวงพ่อท่านก็เห็นท่านแม่มาพร้อมด้วยคณะท่านก็มาเตือนท่านว่ายังไม่ถึงเวลาไปต้องอยู่ช่วยงานของพระท่านก่อนซึ่งเวลานั้นท่านพญายมราชก็มาจากสำนักของท่านก็มาบอกหลวงพ่อว่าอย่าเพิ่งไปเพราะงานที่ท่านจะมอบหมายให้ทำนั้นมีมากทำเพื่อความเข้าใจของพุทธศาสนิกชนแล้วท่านท้าวพกาพรหมท่านท้าวมหาชมพูก็มาก็เลยชวนกันไปที่สำนักท่านพญายมราชเมื่อไปถึงก็มีเจ้าหน้าที่จัดการต้อนรับดีมากต่อมามีชายคนหนึ่งรูปร่างใหญ่โตผิวคล้ำอายุประมาณ70 ปีตายเมื่อวันที่18 สิงหาคม 2531ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ผู้ประกาศความประพฤติของนายกิ่งเป็นนามสมมุติเธอเป็นทายกวัดที่เคร่งครัดในระเบียบพบผู้คนที่ศรัทธากันมากแต่เบื้องหลังแกชอบบังคับพระให้อยู่ในอำนาจชอบเอาของส่งเข้าบ้านและมีอะไรอีกมากเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศจบ
ท่านพญายมราชก็ถามว่านายกิ่งเธอทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่านายกิ่งก็ตอบว่าตามที่เจ้าหน้าที่พูดมาเป็นความจริงทุกอย่างท่านพญายมราชจึงบอกว่ากิ่งเธอทำกรรมหนักมากของสงฆ์มีอันตรายใหญ่เธอเอาของสงฆ์ไปใช้เป็นเวลาถึง31 ปีโทษนี้จะต้องลงนรกมหาเวจีและต้องลงนรกอีกหลายขุมนายกิ่งฟังแล้วก็ก้มหน้าน้ำตาไหลเมื่อนายกิ่งนิ่งเจ้าหน้าที่ก็ประกาศต่อไปว่าส่วนที่เป็นกุศลนายกิ่งรักษาศีล5บริสุทธิ์ทุกสิกขาบทมีเรื่องเดียวที่เสียคือบังคับพระให้อยู่ในอำนาจและนำของสงฆ์ไปใช้ทำไปเป็นครั้งคราวประการที่2นายกิ่งชอบบูชาพระและสวดมนต์ด้วยความตั้งใจและมีความเคารพเป็นปกติบทที่ชอบที่สุดคือพระธรรมจักรเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศจบท่านพญายมราชก็ถามว่าที่เขาพูดนั้นจริงหรือนายกิ่งยอมรับว่าจริงเจ้าหน้าที่ก็ประกาศต่อว่านายกิ่งให้ทานเป็นปกติชอบใส่บาตรเป็นประจำทุกวันและเคยถวายสังฆทานมีผ้าไตรของใช้อาหารแห้งพระพุทธรูปถวาย1 ครั้งในชีวิตท่านพญายมราชถามว่าบุญที่ทำทุกอย่างเธอมั่นใจบุญอะไรมากที่สุดนายกิ่งตอบว่ามั่นใจบูชาพระและสวดมนต์ที่ติดตาติดใจมากที่สุดก็คือการถวายสังฆทานท่านพญายมราชพูดว่าการทำบุญอย่างนี้น่าจะไปสวรรค์โดยตรงไม่น่าจะต้องมาถูกสอบสวนท่านก็ถามว่าก่อนที่เขาจะมานำเธอมานี่ไม่นึกถึงบุญเลยหรือนายกิ่งตอบว่าเมื่อป่วยใหม่ๆนึกถึงสวดมนต์และถวายสังฆทานแต่เมื่อใกล้จะตายมีเสียงเหมือนใครเอาของหนักมาขว้างที่ฝาบ้านดังปังได้ยินขนาดจึงตกใจลืมบุญทั้งหมดใจว้าวุ่นพร้อมทั้งอาการจุกเสียดแน่นหน้าอกเกิดขึ้นอย่างหนักจากโรคลมเกิดอารมณ์มืดชั่วครู่ก็เห็นสีท่านมาแล้วบอกว่าฉันมารับขอให้ตามมาแล้วท่านก็ตามมายืนคอยอยู่นานจนถึงกว่าจะได้เวลาสอบสวนท่านพญายมราชได้ฟังก็บอกว่าดียังนึกถึงบุญกุศลได้เองไปรับผลความดีก่อนเรื่องอเวจีนรกเอาไว้ภายหลังอานิสงส์สวดมนต์ทำให้เองได้เป็นเทวดาชั้นยามาอานิสงส์สังฆทานก็เป็นเหตุให้มีวิมานมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ถวายพระพุทธรูปร่วมกับสังฆทานเป็นเหตุให้เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากไปเป็นเทวดาแล้วพยายามสร้างความดีอย่าให้พลัดลงมาได้นะถ้าพลัดลงมาอีกเองจะต้องไปอเวจีมหานรกแน่เองไปได้แล้วฉันช่วยได้แค่นี้แล้วพญายมราชก็ให้เทวดานำนายกิ่งเดินทางไปที่สวรรค์ชั้นยามาซึ่งร่างของนายกิ่งที่หลวงพ่อเห็นนั้นสวยงามมากและวิมานก็สวยค่ะจาก3เรื่องเล่าที่สำนักพญายมราชที่หลวงพ่อท่านได้มีโอกาสไปเจอมาและเมตตาเล่าให้สู่ลูกหลานฟังนี้จะเป็นคติข้อเตือนใจให้ลูกหลานสามารถที่จะปฏิบัติภาวนาในยามที่เราจะจุติละออกจากร่างปั๊บเราจะได้นึกถึงบุญซึ่งจะนำพาให้เราไปจุติในภพภูมิที่สวยงามขึ้นได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวายานหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ